ไปต่อกันเลยฮะนี่เล่นนานมากเมื่อวานเล่นผ่านไปแล้วนะแต่ว่าวิดีโอเป็นหนาก็มาอัดใหม่ Samuel Gordon, please let me in. ฉันจะไปไหน Just 1 second. เอาครับค่ะ Thank you. ขอบคุณครับจะกลับมาที่ซานาทาเรียมแอชเบอรี่ซานาทาเรียมมาเพื่อหาว่าใครเป็นคนฆ่าโรเบิร์ตใช่ไหมใครเป็นคนฆ่าโรเบิร์ตใช่ไหม May I speak with you? คุยด้วยหน่อยครับ Sure. ค่ะถามเกี่ยวกับเจมส์ว่าเอาศพของเจมส์มาเก็บไว้ที่ไหน Listen, I need to อ know ยากจะรู้ something. บางอย่าง Where is James's body? ศพของเจมส์อยู่ไหน Excuse me? นะอะไรนะครับ Don't ask. Just tell me แค่ where บอก it มาก็ is. พอครับ Well, all right. ถ้าคุณอยาก You รู้ must ก็ know. We cannot get hold of Dr. Herman. เราไม่เอา I ไว้ให้ don't มัน know มัน what is going on. So we placed the body in the old chapel in the graveyard until he arrives. It cannot stay much longer though. It has to go to the morgue. That's all. Thanks. น่าจะฝนตกนะแล้วก็เอาศพไปให้มันไม่ได้ก็เอาไปเก็บไว้ในสุสานเอาไปเก็บไว้ในสุสานเพื่อรอให้มันมาเอาไปนะฮะมันจะไปคิดได้ดีกว่าเราไปดูที่สุสานเราต้องคิดรับอะไรดี The chapel is locked. ประตูล็อกนะถ้าอยู่นี่แหละเรามาคุยกับไอ้นี่ดูดิ I haven't got time. What do you want? ฉันไม่มีเวลามากมีการอะไร Can you tell me? คุณต้องการอะไร Why is that chapel in the graveyard locked? The old chapel? I'll tell you why. It's locked because nobody has any business going in it. Can you open it for me? No, I couldn't. Nobody is allowed to go there, like I said. But you have the key to it, right? Exactly. And it's going to stay that way. To get into that chapel at all costs. How could I possibly obtain the key? มีกุญแจมันมีกุญแจไม่เปิดให้เพราะว่าคุณไม่เห็นนี่อะไรวะประมาณว่าอะไรวะไม่มีใครมีความจำเป็นต้องเข้าไป How about you lend me your key? I'll return it in a ขอ little ยืมกุญ while. แจหน่อย You could watch my wallet for me in the meantime. ตอนแรกกับกระเป๋าตังค์ป่ะ Well, a little extra added to that lousy ได้ตัง salary ค์ of ได้ mine ตังค์เพิ่ม would come handy. ก็ดี So, what do you say? แล้วว่าไงล่ะ No, Maybe it's not possible. I can't do it. ทำไม่ได้ The head nurse would really enjoy the ห้อง chance หัว to หน้าพยาบาล fry มา my เห็นตาย backside. แน่นอน I can't risk somebody finding out. Too bad. I'll keep the wallet to myself then. แย่จัง I won't be keeping you any longer. Good. งั้นฉันกระเป๋าตังค์เลยนะหาทางเข้าไปนะครับ I must be quiet so I won't get caught. This time, I wouldn't have any explanation. ต้องเงียบจะได้ไม่โดนจับได้คราวนี้ก็ไม่มีข้อแก้ตัวแล้ว I'm lucky there's no one here. I've got to take advantage of that before somebody comes. ต้องฉวยโอกาสตอนนี้เราไม่มีคนอยู่ How do I obtain the keys to that chapel? I'll have a look around here. I've got to come up with something. ก็เข้ามาในห้องต้มห้องไอ้น้ำเจอผ้า1 อัน
นะผมเล่นผ่านไปแล้วนะเมื่อวานเนี่ยอันนี้ก็เลยเร็วหน่อยแล้วก็ผ้าไปชุบน้ำแล้วก็ กลับไปที่ห้องบอยเลอร์จากนั้นเปิดฝาอะไรวะเตาเผาออกมาแล้วก็เนี่ยตรงนี้แล้วก็จะเจอรองเท้าบูทยาง No spare keys, just an old pair of rubber boots. รองเท้ายาง I'll leave it as it is. ก็เก็บรองเท้ายางมาก็เอาไปเผาให้ควันมันขึ้นไงจะคนเฝ้าจะได้เข้ามาการโหลดแต่ว่าก่อนจะเผาก็ต้องปิดวาล์วก่อนเพราะว่ามันบอกว่าถ้าตอนทำตอนแรกเปิดวาล์วตอนแรกควันมันจะออกไปที่ปล่องไฟเราต้องเอามาเผา This should attract some attention. Now, I've got to get going. รีบไปดีกว่าออกไปเช็คดูเราเข้าไปทางท่อน้ำทางที่เจมส์หนีออกมานะเนี่ยมันเข้ามาดูแล้ว Maybe I went a bit too far with those boots. ฉันทำเกิน Hopefully ไปหรือ none เปล่า of the smoke has gotten into the building. แต่ว่าควันคงไม่เข้าไปข้างในนะกุญแจด้วยแล้วก็ขโมยกุญแจ He left the keys in the lock. I'll borrow. ยืมเนี่ยขโมยยืมกุญแจมาฮะได้กุญแจแล้วก็เอากุญแจขาย James's body. I need a little hair for comparison with the sample that Herman was clasping in his hand. เราต้องเอาผมของเจมมาเปรียบเทียบกับผมที่เราได้ในมือของเฮอร์มันนะเฮอร์มันตายแล้วนะมีคนฆ่าตัดคอจำได้ปะ I need to use something to cut off a little hair. I don't want to touch him with my hands. ไม่อยากจะแตะนะหาอะไรมาตัด A broken glass. สีแก้วเสียบแก้วไปตัดอะไรวะ Okay, this should do. โอเค How could I have a close look at it? Well, maybe just. I'll go back to the wall and use Herman's microscope. ไปใช้กล้องจุลทรรศน์ที่ม็อกทำมาแล้วโอ้ดีจังตัดไปเลยกล้องจุลทรรศน์อยู่นี่It's set up properly now. I can use it. โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เอาผมมาเปรียบเทียบกันผมจากมือศพกับผมจากของอะไรวะเมื่อกี้เจมส์
The samples differ. Even แต่ I ว่าไม่ can ตรง see กันนะ that. เส้นผล It กับมันไม่ตรงกัน wasn't James who แสดงว่า killed เจมส์ไม่ได้ Herman. ฆ่าคือมัน But who was it แต่ then? ใครล่ะ Who's got a black? Morris. ใครผมดำมอริสก็คือคนสวนผมดำแล้วก็ไปหาคนสวนกันดูคนสวนที่บ้านไงมาเข้าไม่ได้ Morris isn't here. วัน Where นี้ไม่อยู่ could นี่ he have gone? ไปไหนวะจดหมายอยู่นี่ไง A letter. จดหมายมอริสเขียนไว้ Strange things have been happening around here. It all began a few days after the funeral of old Mr. Gordon, when his heir Samuel returned to Then the his manor. heir Samuel returned to the manor. I haven't got a clue as to what's going on, but when somebody finds this note, I'll be far away already. It seems to me that detective wants to frame me for Henry's murder, so I won't be hanging around. I'm going to go while there's still time. Feel free to keep my last month's wage, and don't bother looking for me. I won't be returning. Morris. Morris has run away. I knew he couldn't be trusted. What if it was he who committed the murders? มอริสหนีไปแล้วนะฉันว่าแล้วเขาเชื่อใจไม่ได้ทำยังไงล่ะถ้าเขาเป็นฆาตกรหนีไปมอริสเขียนจดหมายบอกว่ามอริสกลัวว่าไอ้อะไรวะสารวัตรจะนักสืบจะจัดฉากทำให้มอริสกลายเป็นฆาตกรก็เลยหนีนะโอเคมอริสหนีไปแล้วแล้วใครเราก็สงสัยว่ามอริสเป็นฆาตกรหรือเปล่านะครับเรามีกุญแจกันหนึ่งนะกุญแจที่ได้มาจากเจมส์ป่ะ James must have taken them away from Robert. น่าจะเป็นกุญแจของโรเบิร์ตก่อนอื่นต้องไปคุยกับครอบครัวพ่อบ้านมอริสมาบอกให้มอริสกันนะ Bates. เบส Yes, sir? ครับท่านพูดถึงโรเบิร์ต Bates. Yes. I have just returned from Ashbury. ฉันกลับมาจากแอดเบอ I รี่ spoke with the head nurse, and คุยกับหัวหน้าพยา Any บาลแล้ว news of Sir Robert? มีข่าวอะไรกับโรเบิร์ตนะครับโอ้โชค unfortunately, ไม่ดีเลย From your tone, I จากน้ำเสียงของ anticipate คุณแล้ว bad news. คิดว่าเป็นข่าวร้าย it's worse, มันแย่กว่า Bates. นั้นเลย Much worse. แย่กว่ามาก Robert โรเบิร์ตตายแล้ว is dead. What? อะไรนะ Sir Robert? โรเบิร์ต That's inconceivable. รับไม่ได้ Oh my. โอ้ I sensed something terrible would happen. All this time since Sir Robert disappeared, this is going to be a tremendous shock for Madam. มาดามต้องช็อกแน่ถ้า Maybe รู้ it ข่าว would be preferable not to let เรา her อย่า know, ให้ at least Madame for the Luna. time being. But how could we possibly not tell her เรา about จะไม่ this? บอกได้ไง Bates, we cannot No. tell her now. ให้เธอรู้ Try ไม่ to ได้นะ understand. เข้าใจหน่อย We need to เรา give ต้อง this ให้ some เวลาเธ time. อหน่อย But Madam will มา continue ดาม to look มา for ดาม Sir เราต้อง Robert. ตามหาเจ้า She โร will เบิร์ต find out the truth by herself soon anyway, รู้ความจริง and ก็สักวัน things will be worse for her. มันจะยิ่งแย่ไปกว่าแล้วเชื่อฉันเถอะเบ The ส later she learns about Robert's death, ถ้า the เธอรู้ better. หลังๆดีกว่า Oh, you are Okay. probably right, sir. โอ้ย We คุณ have อาจ to จะถูก give ก็ได้ครับ Madam more time. The news Trái would về làm mà destroy làm. her right now. ข่าวร้าย Would จะ you ทำลายเธอ excuse me now, sir? I need to organize my thoughts. ขอตัวก่อนนะครับผม I think I ไป will คิดเลย go สักหน่อย now. I'll return to my work. โอเคแล้วก็บอกเบสว่าอย่าไปบอกวิกตอเรียเรื่องโรเบิร์ตตายแล้วนะทีนี้เราไปห้องโรเบิร์ตกันมาดู
จะเจออะไรบ้างทางไหนวะวนวงกลมชั้นบนห้องโรเบิร์ตล็อกอยู่แล้วมีกุญแจนะเข้ามาแล้ว Robert's study. I feel as though he were watching me even now. รู้สึกเหมือนเขากำลังมองเราอยู่โรเบิร์ต Anatomy. หนังสือ Anatomy Some medicine. ยาบาง I'd อย่าง better leave it alone. ไม่อยากไปยุ่งกับมัน There's a solution of a distinct color in some of the tubes. Maybe this is what Robert was working on all the น่าจะ time. เป็นงานที่ The liquid in the tube smells very bad. โรเบิร์ตทำอยู่กลิ่นมันชุดเลวร้ายมาก A little key was hidden there. มีกุญแจเล็กๆอยู่ข้างในกุญแจอันนี้ดูดิอะไร It Make a looks dark like a room. security code. เป็นโค้ดอะไรสักอย่าง There's nothing else there, just papers and a book. ไม่มีอะไรแล้วนอกจากกระดาษแล้วก็สมุด Sophie, Look. Robert's wife. She Yeah, look, left she's him Sophie. many years ago. ทิ้งเข้าไปหลายปีแล้วไม่มีอะไรก็รูปนี้รูปภาพ Another อ๋อ key. คีย์อีก Who's the man in the picture? I've Còn never bên Thai seen cái his nè. face before. ฉันไม่เคยเจอ I มาก่อน have เล to ย find his place in the past and obtain his key. ขณะสถานที่ในอดีตเพื่อหาคีย์อันนี้หนังสือ Study of the human brain. ศึกษากับสมองมนุษย์หนังสือกลางไว้ Robert has left this one opened. He won't be able to finish it now. โรเบิร์ตทิ้งให้มันเปิดอย่างเงี้ยแต่ว่าโรเบิร์ตคงไม่สำเร็จแล้ว Assorted medical literature. หนังสือ Medical volumes. เกี่ยวกับ There's การ no แพทย์ point in skimming through these. Most of them are in Latin. แต่ว่าไม่อยากไปยุ่งกับมันทั้งหมดเป็นลาตินนี่ฮะเลขอย่างเงี้ย MCXX That is a year prior to building the foundation of the castle. เป็นปีที่ลงหลักปักฐานที่ปราสาทนี่ลงหลักปักฐานตั้งเสาหลัก M ก็เป็นภาษาเป็นตัวเลขโรมันนะฮะ M ก็ 1,400 XX ก็ 20 1,120 ทีนี้เรามาดูที่นาฬิกา Exactly 12? 12พอดี It probably doesn't work. เข็มมันไม่หมุนนะเราต้องหมุนไปที่ 11 นาฬิกา 20 นาที 11 นาฬิกา 20 นาทีโอเคแล้วก็หมุนเห็นไหมหมุนแล้วปุ๊บนาฬิการ้องตุ้งติ้ง A secret bookcase. Robert had more secrets than anyone would have suspected. โรเบิร์ตนี่มีความลับเยอะ แล้วก็อันนี้เรามาส่องกับไฟมันก็จะเป็นโค้ดใช่ไหม63081 6, 3, 0, 8, 1. 63081ก็เซฟ5 ตัวพอดี เลขมันแรนดอมด้วยนะไอ้เลขที่มันกดปุ๊บขึ้นมาเลยอะแต่โค้ดเดิม This is the right combination. เป็นโค้ดถูกแล้วเปิดมาก็เจออะไรบ้าง เจอสมุดโน้ต Robert's Diary. diary. ไดอารี่ของโรเบิร์ต May 2nd.
Tomorrow I will visit Dr. Herman in ก็ the วันที่ 2 morning. นะพรุ่งนี้จะไปพบ If ดร he เฮอร์มัน understands แล้วก็ what I wrote to him จะ in ไป my letters, อะไรอะ it shouldn't be too hard to จะไปคุย convince ให้ him. เขาช่วย I กับ think งานทดล he's อง my man. May 3. The visit to Herman fulfilled my การ expectation. ไปเจอวันรุ่งขึ้นก็ Our ไปเจอ secret เฮอร์มัน agreement will make further progress แล้ว in ก็ my เป็นการตกลง research เพื่อที่จะ much easier. It ทำ did ให้ not ช่วย take much ในการ effort รี to เสิร์ช convince him to cooperate, just as I expected. Herman understands that science and research of novel concepts sometimes demands sacrifices. He agreed เฮอ to ร์มัน take care of the first เข้าใจว่า delivery การ ศึก tomorrow ษา already, การ which วิจัยบางที suits ก็ my ต้องมีการ plans เสียสละ perfectly. If it were not for him, I do มันต้อง not ทดลอง know กับคน how แน่ it would be possible for me to keep on disposing of those damned bodies. แล้วก็เอา Letting ร่า a ง few กาย corpses เอาร่างศพ disappear มาให้ without เฮอร์มัน trace กำจัด certainly will not be a problem เอา for ทด him, ลองแล้วก็ the ศพให้เฮอร์มัน pathologist. กำจัด Last, I can resume work on the tests. May 8th. วันที่ Previous tests were no use, and several months of work turned out completely futile. 8 ทดลองไม่เป็นผ God's ลเลย sake, where could I have made a mistake? Where? ฉันทำผิดพลาดตรงไหน Calculated all the components almost 1,000 ฉัน times. คำนวณมาเป็นพัน Just รอบแล้ว haven't a clue as to what could be wrong. ไม่มีอะไร It's starting to make me tired. คิดอะไรไม่ออก It's เลยทำให้ taking ฉัน much เหนื่อย too long. And with every new day, I'm afraid that someone will find out. และกลัวว่า It's คนอื่น with จะมา great เจอ luck that I convinced Herman to cooperate at the right moment. Either I improve the composition of the substance or raise doses as they are. Otherwise, I cannot proceed further. Yes, that's it. The composition is correct. I merely require to raise the dosage. Yes! เพิ่มโดส Could have started sooner with them. สรุปว่าคือต้องเพิ่มโดสให้กับ I ตัว will ทดลอง raise the concentration by 100%. May 9. เป็น 100% Administered the higher concentrate to 2 subjects. I have to wait several days before I can make accurate measurements. At least I can now take a rest from all the figures and calculations. May 12. I thought I would not have to take any notes for the next few days, but I had a word with James คุย today. กับเจมส์วันนี้ He was acting differently than เจ usual มส์แปล and ก spoke about things that must never come to light. He knows too much about the methods of my research and can ๆแล้วก็ expose me. เหมือนกับรู้ว่าเรากำลัง Worse, they รี will เสิร์ชอะไรอยู่ believe วิ him. จัยอะไรอยู่ Do not know what to do now. Locked in that cell of his, he's trying to corner me. How ironic. Never before have I considered direct violence. But he is a threat to all my efforts and everything that I have achieved. May 13. Things are apparently worse than I thought. มันเลวร้าย The ไป head เรื่อย nurse spoke to James. ๆได้ยิน She ว่า herself suggested to me that we should release him for some time. ถ้าเขาจะปล่อยเจ It มส์ออ was กไป quite เที่ยว an effort to ออกไป convince บ้าน him ไป that เยี่ยม James บ้าน will stay where he is because of his condition. I have no clue what he told her to make her believe him, but I'm afraid he may tell her everything next time. Must not happen. He is not the fool I thought he was. I have to get rid of him ต้อง somehow. กำจัดแล้ว May กลัว 15. ว่า Everything I James once never held got the firm word. in my hands is beginning to crumble and James fall like a James. house of cards. Higher doses have had no effect. I verified all the measurements twice. Do not know how to continue. The whole affair with James refuses resolution. He must never be allowed to return to Black Mirror. Do what has to be done. There is only one possibility left. Only one solution. I will dispense with the calculations and raise the ratio of the effective substance by another 100%. I know whose veins I will inject the serum into this time. ก็นะฮะ Herman helped Robert hide the results of his experiments. The bodies of the patients would end up in his morgue, and no one was to find out. ก็โรเบิร์ตนี่ทำการทดลองเนี่ยทดลองกับคนไข้ในนั่นแหละซานาทาเรียมแล้วก็ศพก็ไม่รู้ทิ้งไหนก็เลยไปอะไรวะหาเฮอร์มันไปคอนวินไปโน้มน้าวเฮอร์มันมาร่วมเฮอร์มันก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยรู้ว่าเราต้องการวิจัยวิทยาศาสตร์เพื่อประสบผลสำเร็จนะก็ต้องมีการสูญเสียกันบ้างอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็ช่วยกำจัดศพให้ก็เข้าแผนของโรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตก็ทดลองไปก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพิ่มโดสเพิ่มอะไรแล้วนะฮะจนกระทั่งอยู่มาวันหนึงโรเบิร์ตรู้ว่าไอ้เจมส์เหมือนจะรู้ความลับว่าเอาคนมาทดลองเนี้ยก็เลยเจมส์ก็เลยคิดว่าขังเจมส์ไว้ไม่ไปไหนแต่ว่าเจมส์ไปคุยกับพยาบาลบอกหัวหน้าพยาบาลบอกว่า
คุยขอไปเยี่ยมบ้านหัวหน้าพยาบาลก็มาปรึกษาบอกน่าให้เจมไปเยี่ยมบ้านบ้างนะดูเหมือนเขาคิดถึงบ้านนี่เลยเหมือนก็กลัวว่าออกมาเนี่ยคราวหน้าไม่รู้ว่าคุยพยาบาลอะไรบ้างเนี่ยคุยกับพยาบาลอะไรบ้างคราวหน้าบางทีไอ้เจมอาจจะบอกความลับก็ได้ก็เลยหาทางกำจัดเจมนะแล้วก็การทดลองก็ฉีดไป2 คนก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าคราวหน้าฉันรู้แล้วว่าฉันจะฉีดให้ใครแต่มันไม่บอกนะรู้ว่าจะฉีดให้ใครแต่ว่าต้องเพิ่มโดสอีก 100%ก็จบอันนี้ More tubes with that smelly solution. หลอดทดลองนี่แบบเห็นอันนี้อะไรจุ๊บ I, William Gordon, เรียมกอร์ดอน have decided to bequeath my possessions as follows. To my dear Victoria, I give and will all my personal possessions, the family jewels and valuables, as they righteously belong to her, to her heirs and assigns forever. To my grandson, Samuel Gordon, I hereby transfer the ownership of the Black Mirror Castle, with all the neighboring lands. To him I also devise the administration of our family residence. Let him take care of it properly, as I no longer can. To his heir and assigns forever. To my beloved son James, I give the full right to live in his native residence for however long he should desire, until the end of his days. By this I hope to at least partially atone for your having to live in complete loneliness, my dear James. And lastly, to my firstborn son Robert. After long pondering, I have decided to deny the right to the property of our family. However, I do retain his right to his property and things that he has been making use of in our family residence. I know that you are well aware of the reason of my decision, Robert. In my eyes, you are no longer worthy of the name Gordon. These decisions I make of my own free will, and in the best of conscience. William Gordon. William's last will was apparently meant to stay hidden from everyone. Robert, I see now I didn't know you at all, you bloody beast. โรเบิร์ตเอาพินัยกรรมของวิลเลียมกอร์ดอนมาแอบไว้นะวิลเลียมบอกว่าเงินทองทุกบาทแล้วก็พวกเพชรพลอยจินดานี่ก็ยกให้วิกตอเรียหมดเลยเมียยกให้เมียหมดวิกตอเรียแล้วก็บ้านหลังนี้ก็คือแบ็กมิลเลอร์แล้วก็พื้นที่รอบบ้านนี่ก็ยกให้แซมเวลเป็นผู้ดูแลส่วนเจมส์ลูกรักก็ให้มาอาศัยที่นี่ได้ตลอดจนกว่าอย่างตามที่เขาต้องการคือมาอาศัยได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเขาต้องทนอยู่กับความเหงามานานแล้วส่วนโรเบิร์ตนี่ไม่ให้อะไรเลยนะนอกจากว่าก็ให้อยู่ได้ให้มาใช้ส่วนที่เคยใช้ได้ในปราสาทแต่ว่าก็ไม่ได้มีเป็นเจ้าของอะไรนะโรเบิร์ตก็น่าจะโกรธเลยก็เลยเอามาแอบไว้แหวน It must be very old. เก่าแก่แล้วก็จดหมาย Dear Samuel, it was not easy for me to find fitting words for these first lines that I hope you are reading. As well as it was not easy to find out where you were living. I hope that my letter will reach your hands as soon as possible, as there is not much time left. Since your departure, I have contributed all my efforts and endless hours of sleepless nights looking for the truth about our family. I feel that I am already very close to beholding its full face, and I am concerned that I might not have the strength to look at it alone. Therefore I am turning to you, Samuel, for I know that you will hear out my plea. In this envelope, you will find the ancient ring of our heritage. It is very important that you always have it with you. Take extraordinary care of it. I will explain everything when you arrive. Please return to our manor and help me. I know my time is closing in. I can feel it. I am afraid. จดหมาย William knew something, but now there's no way to find out what. Maybe I could have helped him if I had received the letter on time. I hope you're frying in hell. Can you hear me, Robert?
โรเบิร์ตเอาจดหมายไปแอบไว้แล้วนะจดหมายที่วิลเลียมส่งให้เราตอนแรกที่ขึ้นไปเขียนบนหอจดหมายก็บอกว่าพอเราจากไปวิลเลียมก็ตามสืบเรื่องเกี่ยวกับสกุลของเราตลอดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับสกุลของเราโดนสาปหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนกระทั่งจะใกล้จะเจอความจริงแล้วแต่ก็ไม่กล้าที่จะสืบต่อคนเดียวก็เลยเขียนจดหมายไปบอกเราบอกว่ากลับมาช่วยสืบหน่อยแล้วก็ส่งแหวนมาให้ด้วยนะเราก็บอกว่าวิลเลียมมันจะรู้อะไรสักอย่างแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าวิลเลียมรู้อะไรเพราะวิลเลียมตายไปแล้วไอ้ชั่วโรเบิร์ตขอให้มันตายอยู่ในนรกเลยที่เขาด่าครับเสร็จกระสุนปืน It's a 3.5 millimeter. 3.5 มิล I have no clue what's in them. A chemical of some sort, that's for sure. There are dates on the labels, month after month. ไม่รู้ว่าคืออะไรที่อยู่ในขวดนี้นะเขียนเดือนไว้เขียนเดือนกำกับไว้โอเคเสร็จดิโพลมาใบประกาศนียบัตร Robert's diploma in medicine. เกี่ยวกับยาโซฟา I'm tired, ก็ but I won't rest yet. เมื่อวานก็เล่นมาถึงนี้นะทีนี้ก็มาเดาจนต่อเราก็น่าจะต้องไปบอกวิกตอเรียเรื่องเกี่ยวกับโรเบิร์ต Today's newspaper. I don't want to read it. ไม่อยากจะอ่านหนังสือพิมพ์เราคุยกับวิกตอเรียดูวิกตอเรียทำอะไรอยู่ นานมากเลยนิ่งไปแล้ว May I speak with you for a Oh, while, no, Victoria? แป๊บ Of ครับ course, Samuel. แซมมิล Would you please excuse me now, Samuel? เมื่อวานพยายามคุยด้วยเมื่อวานพยายามคุยแต่ว่าไม่มีพวกนี้ขึ้นมาเลยเคาะบ่อย I would like to ask you about something. I'm listening, Samuel. ขอถามเรื่องแอชเบอรี่ What was in the Ashbury building before it became a แอชเบอรี่เคย sanatorium? เป็นอะไรมาก่อนที่ I เป็น have no ไม่ idea. I was Samuel never Bukan. interested in that place. เคยสนใจมันเลย Why are you asking ทำ about ไมมา such ถาม a เรื่อง thing, แบบนี้ล่ะซัมเว Samuel? ล I just wanted to Chắc là know. đúng rồi, trời. It's not มัน important. ไม่สำคัญอะไรหรอกครับ I think on one occasion, Robert mentioned there used to be a Robert, hospital for cholera patients โค there. เรลาเพเชน That building has a terrible past indeed. มีอดีตที่น่าขมขื่น Would you please excuse me now, Samuel? ก็ไม่ได้คุยอะไรอะเมื่อวานก็เล่นมาถึงตรงนี้แหละ แล้วก็พยายามทำโน่นทำนี่ก็ ไม่มีอะไร ไปดูในเน็ตก็บอกว่าให้มาดูที่รูปถ่ายนี้แล้วไปคุยกับวิกตอเรียวิกตอเรียก็ไม่เห็นจะคุยอะไรได้เลยนี่เราต้องใช้อะไรกับรูปถ่ายหรือเปล่ากุญแจก็ไม่น่าวิลเลียมไดอารี่เขียนนี่ไงไอ้พวกเครื่องหมายต่างๆที่เจอที่ศพเราบอกว่าเราต้องสืบว่าคนนี้เป็นใครถามใครได้
leave her alone now. ก็ไม่อยากไปรบกวนลองไปคุยกับพ่อบ้านพ่อบ้านจะรู้อะไร Do you need anything, sir? ต้องการอะไรไหมครับท่าน Not really. ได้ค I รับ was ก็ just แค่ passing ผ่าน by. เฉยๆก็ไม่ได้คุยนะพ่อบ้านก็ไม่คุยด้วยทางสวนข้างหลังเดี๋ยวตรงนี้ที่พบศพไปเนี่ยใช่ไหมไออะไรนะคนสวน มันไม่มีอะไรเราดูที่นะครับในโบสถ์ก็เข้าไม่ได้โบสถ์เหมือนเราเคลียร์ไปแล้วมันบอกว่าให้หาสถานที่ในอดีตOne of the crypts of our family. I don't even know who's buried in it. ศพวิลเลียมอาตกใจหมด The tomb of Jeremy Gordon. เชอร์นี่กับดันทุกคนโดนฝังที่นี่หมดเลยมันไม่มีอะไรมาที่แอชเชอรี่ก็ไม่ได้ดูที่ผับดิมีใครมา Good afternoon, Harry. สวัสดีแฮร์รี่ More like evening, I'd say. Have you seen the weather outside? It's unnaturally อากาศไม่ dark. ดีเลยมืดไปหมดเลย Yes, แปลก it's มากเลย very strange. More than that, มากกว่านั้นเลย weather like this brings nothing good. อากาศ I'm แบ a บเนี้ย bit superstitious, you see. Yes, I've noticed. But enough about the weather. Here in the pub, we're always comfortable. Will you have anything, Mr. Samuel? I don't think so. I've just come to ask about things. ฉันแค่มาถามเฉยไม่ได้ I มาสั่งอะไรกิน thought so. No offense intended, but you're not exactly my best customer. ก็ทุกคนไปไหนหมดเลยก็บอกว่าอากาศไม่ดีไม่แข่งมาเที่ยวนั่นแหละจะกินอะไรไหมคุณกระดอนก็บอกว่าจะกระ The เพรา pub is deserted. Where is ทุก everyone, คนไปไหน Harry? หมด Everyone's probably น่า staying จะ at อยู่ home. บ้านแหละ The weather is ghastly today. ไม่ดีเลย In นะ fact, I'm not even surprised. ฉันไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกถามมากันเลยรอแบบถามอะไรไม่ได้ไฟเผาอะไรได้บ้างไม่ได้ There are some coins in it. มีเหรียญอยู่ข้างในเจอเหรียญอยู่เหรียญอยู่ข้างใน A common metal coin.
โอ้ไม่มีคนเลยคนตก The shop is closed. ร้านปิดก็อะไรนะวิลโลคลิกพูดกันมาไม่ได้เพื่อไว้วุฒนี่ก็ไม่มีอะไรอะเดินตรงนี้ไม่ได้โอ้โหฝังศพไม่เจอใครนะเอาจดหมาย It's empty.ไม่มีอะไรแล้วมันต้องนี่คือเอาเด็กไปคุยวิทเลียลูนแหวนI'll talk to her later. This is not the right time. ใช่เวลาที่ถูกต้อง I'll leave her alone now. I'll talk to her. แล้วจะไปหาอะไรใครที่ไหนวะเนี่ยห้องนั่งเล่นก็ไม่มีอะไรเนอะห้องนั่งเล่นก็ห้องสมุดรูปภาพฉันรู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นใครในปูมบันทึกอะ
Chronicle of Warm Hill Palace The Chronicle of the Warm Hill Manor.ไม่มีรูปไหมไม่มีอะไรให้คลิกเลยครบแล้วก็ทำแล้วนี่ได้ของมาแล้วรูป Jeremy Gordon, William's father. พ่อของวิลเลียมOld runes and Latin words are carved around the area. It must be มีสลักไว้ด้วยภาษาละตินโบราณก็เครื่องหมายต่างๆรูนต่างๆอาจจะคลิกนี้เราจะคุยได้ก็ได้ I'll leave her alone ก็ now. ยังคุยไม่ได้ Old runes and Latin words are carved around the area. I'll talk to her later. This is not the right time.จดบันทึกก็ไม่ได้นะครับถ้าผ่านมาแล้วนะครับให้กดมาเนี่ยผมดำเราดำมีสูตรตึง It sheds a strange.บนโต๊ะก็ไม่มีอะไร
อเคหาไม่เจอไปหาคำตอบในเน็ตกันดีกว่านะไปกลับมา ไปหาไปแล้วมันก็บอกให้ไปคุยกับวิกตอเรียแต่ในคลิปวิดีโอมันไปล้างมือก่อนเนี่ยดูดิถ้าเราไปคุยเลยใช่ป่ะเราคุยปุ๊บ I'll leave มัน her บอกว่ามัน alone ไม่คุย now. อ่ะบอกว่าอยากจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวก่อนแต่ในคลิปวิดีโอที่ Walk to บอกว่าไม่ได้บอกหรอกเขาก็ไปล้างมือล้างมือแล้วไงฮะคือล้างมือเป็นการฆ่าเวลาเนี่ย My hands are clean. มือสะอาดแล้วแล้วก็มาคุย I'll talk to her later. นี่ This is not ทำไม the มัน right คุยไม่ได้ time. อ่ะทำไมเราคุยไม่ได้ I'll leave her alone now. งงมากเลยอ่ะเราต้องเดินธรรมดาแบบว่าห้ามรัดอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะเกมแบบเนี้ยล้างมือ My hands are clean. It's pleasantly warm in here. I should hang my clothes over the chair in the evening so that they dry. น่าจะตากเสื้อไว้ตรงนี้ My hands are clean. ก็สะอาดแล้วนะงงอ่ะคุยได้ยัง I'll talk to her later. This is not the right time. คุยไม่ได้ทำไมก็ไม่รู้มันก็บอกให้ดูรูปนี้ดูรูปให้มันขึ้นมาไอ้นั่นคีย์อยู่ที่คนนี้แล้วก็ดูแล้ว James's key. Durgan Gordon's key. The key I found in Marcus's tomb. คนนี้น่าจะเป็นอันนี้ป่ะบอกว่าคีย์ถูกเก็บไว้ให้ใครบ้างอะI'll leave her alone now. นี่ไงคุยไม่ได้ทำไมโอเคไปดูกันใหม่มาต่อไปเจอแล้วเขาบอกว่าให้ไปที่สเตเบิลก็คือที่มอริสอยู่เราจะไปเจอหมวกของมอริสหมวกของมอริสเปิดไฟสินี่ไง Morris's cap. เราหมวกของมอริสเราก็จะเจอ I
found a little hair. ผม I should examine it closely. Maybe this sample will match the one Herman was clasping in his hand. แล้วก็เจอผมแล้วเราเข้าไปที่รวมมันนี่ไงที่เราพลาด ว่าทำไมป้าก็ไม่ยอมคุยกับเราป้าครับผมไม่ได้ทำตรงนี้ใช่ไหมครับป้าโอเคแล้วก็เอาหมวกไปตรวจกายนี่ไมโครสโคปIt's set up properly now. I can use it. I found a little... Maybe this sample will match the one Herman... ได้ขน ผมของมันไม่ใช่ผมของมอริสมาตรวจโอเค No. Which I- Morris isn't the murderer I'm Which looking I- for murderer. either. But if itฆาตกร isn't him, then ถ้า who? ไม่ใช่มอริสจะเป็นใครอ่ะอันนี้ก็และกลับไปคุยกับป้าครับป้าครับคุยกับผมหน่อยครับป้าครับป้าคุยได้ยัง เย้คุยได้แล้ว เย้งงเลย I would like to talk to you. May I disturb you for a moment? ขอรบกวนหน่อยครับ I am happy to speak with you. มาเลยฉันยินดีที่จะคุยก็ถามเกี่ยวกับว่ารูปภาพในห้องโรเบิร์ต Victoria, I was in Robert's study and I saw a picture of a man that I had never seen before. Is it someone from our family? คนในครอบครัว A หรือเปล่า picture? รูปอะไรเหรอ You shouldn't have entered that room, อยากเข้า Samuel. ไปห้องนั้นเลยนะ Robert does not like anyone to go in there, not even me. อยากให้เข้าไปฉันด้วยแล้วก็ตอบสกิปแล้วกัน I merely tried to find something that would help us figure out where Robert could be. ยัง His ไม่บอกว่าโร things เบิร์ต are ตายแล้ว all นะ in order. Oh, good. He would be angry if he found out that you had been in his study. That picture is a portrait of our ancestor, โล Lothar ธา Gordon. โลธาคอร์ด It was he who founded the sanatorium where Robert works. And when was that? Some 200 years ago. I'm not exactly certain. Ashbury has been a hospital of some kind for quite some time. แอชเบอรี่เป็นบอกว่าเจอศพที่แอชเบอรี่ใช่ปะ Tell me more about Lothar Gordon. He was chief doctor in a hospital for the mentally disordered for many years. In those days, however, they did not speak about therapy or medication. He would probably have carried on with his work if he had not fallen ill. What was his ailment? Over time, that place completely absorbed him. All those mad minds that he was spending days and nights with. In the end, he broke down, and his mind succumbed to insanity too. He died as one of those he was helping. A truly sad end. บอกว่าโลธาเป็นหัวหน้าหมออยู่ที่นั่นแหละซานาทาเรียมที่เดียวกับโรเบิร์ตแล้วก็ตอนสมัยนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการรักษาเป็นการบำบัดแต่สงสัยจะทำอย่างอื่นนะแต่ว่าก็ป่วยตายที่นั่นเพราะว่ารักษาคนเนี่ย When Lothar died, where did they bury him? ฝังไว้ที่ไหน I see you are testing my memory. As far as I know, his body remained there as he wished. ที่นั่น They buried him in a modest grave behind the sanatorium. Later, that place turned into a graveyard. Many who died within the walls of the sanatorium found their rest there. Would you please excuse me now, Samuel? โอเคขอบคุณครับป้าบอกว่าศพของโลธาเขาฝังอยู่ที่ซานาทาเรียมแหละที่เกฟยาร์ดแล้วก็ไปเลยซานาทาเรียมมาแบบล็อกกดคิงตกกดคิงไฟช็อตตายนะ It's Samuel Gordon. Please, open the gate. โอเคทำกันเองหมดเลยกลับมาที่ซานาทาเรียมนะฮะเพื่อจะไปด้านหลัง
ไปที่เกรฟยาร์ดลานฝังศพเขาเรียกอะไรหลุมศพลานสวนยาร์ดแปลว่าสวนเกรฟแปลว่าหลุมศพสวนฝังศพ There are no names like these, just illegible remains of memorial epitaphs. ไม่มีชื่อหลุมศพไม่มีชื่ออยู่ในนี้ก็หลุมฝังไว้เลย Tadeu's Law, our dear father, deceased in the year 1752, left his loving wife and children. ใช่ Damien Gang, our dear and beloved son, left us forever in 1814. Gabriel Swen, deceased in the year 1805. ส่วนที่ระลึก Here rests Sir Nathan Ford, who left this world in the year of the Lord, 1638. Let him find his peace in the new world. ไม่เจอโลท่ากาดันโลท่ากาดันเอาไปดูด้านหลังLewis Bate, 1852. Evelyn, our dear daughter, buried before her 12th ใช่ birthday. Let her soul find the resting place it couldn't have in this world. เนี่ยเลยเห็นไม้ด้วย An unmarked grave. An unmarked grave. ไม่มี The Gordon coat of arms. That's likely the grave I'm looking for. I need to remove the shrub first. มีกิ่งไม้บังอยู่พวกกอหญ้าแต่ว่ามีตราของอะไรวะตะปูนด้วย เราต้องหาทางหาได้ปะไม่ได้ต้องหาทางกำจัดกอไม้ไปตรงห้องนั้นมีอะไรบ้างมีเครื่องมืออะไรบ้างก่อน Pair of gardening ก่อนแล้ว scissors. ต่อมีกันไกร I hadn't noticed it before. ทำไมไม่เอากันไกรตัดไปที่ Damn, it's broken. เอาแตกเองกันไกรหักเอง They're useless like this. กันไกรหักมีอะไรซ่อมกันไกรได้บ้างก็จะเป็นกุญแจมาใส่รูตรงกลางไม่มีลวดพวกอะไรนี่ตะปูในกล่องไม่มีมาดูแถวนี่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรน็อตนี่ไงน็อตเจอแล้วเอาน็อตมาใส่ทำได้เอาไปกันไกลแล้วโอเคเอากันไกลไปตัดไปกันไกลไปตัดหญ้าพวกกอไม้ที่ขึ้นนกลังจริงด้วยโอเคฝังศพ
The lid is too heavy. I cannot move it. ฝามันหนักเกิน ฝาหนักเกินขยับไม่ได้ หาไม้มางัด The lid is too heavy. I cannot move it. ไม่มีอะไรมางัดบ้าง ไม่มีอะไรคุยกับไอ้นั่นดิเผื่อมาช่วยงัดไม่ดูมีไม้หรอกที่เห็นไม้อยู่เยอะเลยคลิกไม่ได้แล้วพวกไม้พวกนั้นเอาไปงัดไม่มีเชือกแล้วก็ไปชวนในนั่นมางัดแต่ไม่มีไม้ป่ะดาร์คคอร์เนอร์มุมมืดมีมุมมืดให้คลิกอ่ะ Trash, junk, and garbage. ขยะทั้งนั้น Trash, junk, and garbage. ถ้าเราใช้เทียนจุดไปดูว่ามีอะไรบ้างไม่ได้ดูมันดูมีอะไรเสียบไม้ก็ไม่มีเข้าไม่ได้เข้าไปคุยกับพยาบาลพยาบาลครับไปช่วยผมยกอันนี้หน่อยครับ There's no reason to talk. ดูไม่ได้น้ำตก It's full of clean water. น้ำตกคุยไม่ได้ไปไหนดีว่าจ้างคนในผับ I can't leave now. เราก็ไปไม่ได้ด้วยก็ต้องอยู่ในนี้แหละสนามไม่ต้องอยู่ในนี้แหละสนามมีมุมมืดตรงนี้ Trash. A metal rod. ที่ขวามีเจอไม้อะที่ขวาเจอไม้ต้นไม้ไปงัดก็ได้Oh no, ว่างเปล่า the grave is empty. How do I obtain the fourth key? ได้ I can't stop now. I must carry on. แค่นี้ไม่ได้จบว่างเปล่าสามารถว่างเปล่าสามารถเลือกจบว่างเปล่าอ่ะถามใครได้บ้างอ่ะถามพยาบาล
May I speak with you? คุยด้วยหน่อยครับ Sure. ครับหลุมศพว่างเปล่า Tell me, the old graveyard at the back of the sanatorium, has it always been administered by Ashbury? Yes, as far as I know, it has belonged to Ashbury for at least the past 100 years. And before that? Prior to that, it was part of the Wormhill Parish, I believe. But as I said, that was a very long time ago. Thank you. That's enough. So, the old graveyard was administered by the Wormhill Parish. เกรฟยาร์ดนั้นสมัย Thanks. สมัยก่อนโดนวอร์มฮิลแพริสเป็นผู้จัดการเป็นคนที่เป็นหน่วยงานที่มาจัดการเรื่องฝังศพที่นี่นะก็เลยมาถึงที่วอร์มฮิลแพริสเนี่ยปุ๊บยังไงคุยกันได้เข้าไปเลยในโบสถ์ถามหลวงพ่อใครอยู่นะหลวงพ่ออยู่ Father Frederick Father Frederick? หลวงพ่อเฟเดริกครับ Yes? Can I speak with you? ขอคุยด้วยหน่อยครับ Certainly, my มาเลย son. ลูก I ฟัง am อยู่ listening. เกี่ยวกับหลุมศพของบรรพบุรุษ I need to research one of my ancestors. Can you help me? ทำงานวิจัย I กับ would be happy to help you. But แต่ I sense that something is troubling you. Would you like to รู้สึก discuss คุณ it? มีอะไรกวนใจอยู่ You คุยกัน would หน่อยไหม relieve your soul. ขอ Believe ระบาย me. กับหลวงพ่อได้ You นะ are kind, Father, but I have come for a different reason. ผม I มาด้วยเรื่องอ promise ย่างอื่น I will return again when I have finished what I must. Very well, then. โอเค What do you require Yeah, from no a one I servant of the Lord? I need to figure out where the remains of Lothar Gordon are preserved. I suspect there might be a record of it in the chronicle of the parish. Our chronicles reach far into the past. I believe I should be able to find the information you need. Please, come back later. It's going to take me a while to locate the record. Thank you, Father. แล้วก็คุยหลวงพ่อบอกว่าอยากให้หลวงพ่อไปดูในโครนิเคิลบันทึกโบราณของที่นี่หน่อยว่าไอ้หลุมศพของนั่นน่ะฝังไว้ที่ไหนหลวงพ่อบอกว่าได้แต่ต้องให้เวลาหน่อยนะก็โครนิเคิลเรื่องมันยาวเราก็ให้เวลาหลวงพ่อในการไปไหน กลับบ้านเพราะเราไม่รู้ทำอะไรเราต้องกลับบ้านคุยกับเบสก่อนเลยก่อนเรียน Do you need anything, ไม่ sir? ได้ Not แค่ผ่านไป really. เฉย I was just passing by. ๆก็ไม่เจอกันเลยก็ไม่อยู่ไปนั่งรอที่ผับอ่ะเราคุยกับวิตาเลียก่อนเผื่อมีอะไรให้คุยที่ไม่ก็ไปนอนที่ห้อง I'll talk to her. คุยไม่ได้ก็ไปนอนที่ห้องไปนอนที่ห้องรอเวลาล้างมือนอนที่ห้องไม่ได้งั้นเราไปผับแล้วกันเรื่องราวที่ผับเผื่อจะเจอใครเผื่อจะเจอไม่เจอใคร Harry is a cheerful fellow. He would put his hand in the fire for his wife's cooking. We have said everything to each other คุย already. หมดแล้วไม่รู้จะคุยอะไรเฮอร์มันบ้านเฮอร์มันมีอะไรรอยเลือดตรงนี้บ้านเฮอร์มันก็ไม่มีอะไรนะ
พ่อขอเวลาหลวงพ่อขอเวลาสำรวจตรงนี้ก็ได้มันมีหลุมศพของตระกูลเนี่ยได้ผมไม่บ้าเดี๋ยวไปเรียกมาได้เห็นได้ไหมศพของตระกูลคิดอะไรไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวไปเรียนThe grate is locked. ห้องลับ Stone Tablet แผ่นหิน The church was built during the reign of Marcus Gordon the Merciful in 1230. Let this parish lead people to goodness of soul and trust in our Lord. แค่ถูกสร้างในตอนปีนั้นFather Frederick has been administering to the vicarage for many years. Father Frederick ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วก็ไปคุยกับใครไม่ได้นะพูดกับ Father Father? Yes, my son? Can I disturb you for a moment? ขอทวนหน่อย Have you found anything in เจอ the อะไรหรือยัง old ครับ chronicles yet, Father? It's very important to me. สำคัญมากเลย Not yet. ยังเลย You need to be ใจเย็นหน่อย patient. ไม่สั้นลูกใจเย็นหน่อยเร็ว I'll come back ทีหลัง later. แล้วกันแล้วจะไปไหนอะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ไหนไปบ้างThere's no letter. ไม่มีจดหมายไปหลังสวน The door is locked. ล็อกฝนตกหน้าดูไว้ให้ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดินไปเดินมาเราหลวงพ่อข้าวรอเซล่าต้องเก็บไว้ The door is locked. ล็อกลองไปห้องระเบิดดูนี่ห้องสมุดห้องสมุดจะมีข้อมูลพวกนี้เปล่าวะ
ก็มีแต่คอมมิคเคิลคอมแพร์กันโลท่าการ์ดันห้องสมุดก็ไม่มีเลยเอานั่งเล่นไม่มีใครบ้านเงียบจริงๆเลยเมลกิฟสันรูปเมลกิฟสันกลับไปดูเดินไปเดินมามีชื่ออะไรแบบนี้ไหมจบกรดันนี่เลยIt must be very... A common metal. กุญแจนี่ยังไม่หายไป As though I've heard that. กำลังสงสัยว่าเราหรือเปล่าเป็นตัวทดลองของโรเบิร์ตคิดไปคิดมาโรเบิร์ตบอกว่ามันจำการทดลองกับคนลงไปอะถามมันว่ามันว่าจะด่ามันดิห้องสารภาพบาป Father, I need to talk to you. Yes, go ahead. เจอยังหรอป่ะ You have returned just in time, เอ้า Samuel. เจอแล้ว I found the record you need in the Chronicle. เดินไปเดินมาเว้ย Lothar Gordon ทวัส was ด the อน father of Thomas Gordon, who was the father of William. ปู่ของ His วิลเลีย remains ม were buried near Ashbury, as per his last wishes. In Ashbury? After some time, however, his body was cremated and transferred into one of your family tombs in the graveyard of the อยู่ vicarage. ที่นี่เอง That is where it is resting now. Thanks, Father. You ฝั have ง been ไว้ที่นั่น great แล้วก็ help. ย้ายศพมาที่นี่ You ตอน need หลัง not thank me. I am happy to have a look at the chronicles. ต้องขอบคุณก็ได้ขอบคุณครับหลวงพ่ออยู่ที่หลุมอยู่ที่นี่เองฮะอยู่ที่นี่เองหลุมศพของครอบครัวเอ้าประตูเปิดเฉยใครอะ Who opened the crypt? ใครเปิดประตูอะขอคนขุด Is anyone there? มีใครอยู่ไหม้ Who's there this late at night? ทางเด็กมาทางเด็กเดี๋ยวตาย I
Is it you? แค่ What are you doing here? มาทำไรนี่ดูดีๆแล้วเรา I know this is not exactly the right hour to take a walk around the graves, but I have my reasons. Yeah, you've probably got some real good reasons. I'm looking for Lothar Gordon's remains, and this is the last possible place. I would like to have a look inside. It won't take long. No, I won't let you in at this time. I've got my work to finish. Come by tomorrow and you can spend however long you want inside. I have to finish my work, so I'll be going back to it. บอกว่าไม่ให้เข้าทำงานอยู่ขอให้ทำงานให้เสร็จก่อนมาพรุ่งนี้แล้วกันแล้วก็ถ่ายไปกับที่ใส่อัฐิขอใส่อัฐิ Hold on. We can certainly find a way to settle this. I'm listening. You can go down and see if you can find the urn for me. It's very important, and you won't lose out on it. Let me get this straight. พูดตรงๆแล้วกัน You come to a cemetery after midnight to dig up an urn in the tomb of some ancestor of yours, and you will pay me to help you find it. Exactly. It's got to be very important indeed, as far as I can tell. To hell with it. I'll go and find it for free. So, whose urn is it that you want? Lothar Gordon's. It must be somewhere in the crypt. Okay. Wait here. It's going to take me a while to find it. Sure. ก็ไล่เรากลับไปเราบอกว่าเอางี้แล้วกันคุณลงไปหาโถอัฐิมาให้ผมแต่ผมให้ตังค์เขาบอกว่าอ๋อถ้ามากลางดึกแล้วมาหาโถอัฐิของมันบ้าหลุดนี่ต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่เลยงั้นเดี๋ยวหาให้ฟรีแล้วกันรอเจอแล้ว You were right. I've found it. Here you are. ขอบพระคุณครับ Now I've got to get back to work. You've cost me a lot of time already. I would still like to go to bed today. I'll leave you to your work. Good. The sooner I get to my bed, the better. บอกไปลงไปทำงานต่อแล้วอยากกลับไปนอนเต็มทีคุณมารบกวนเวลาทำงานกับผมเจอแล้วคุณมีบล็อกอะไรเราต้องขโมยของ The flashlight might come in handy in this darkness. เจอแฟลชไลท์เจอไฟฉายน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ดูในเจอแล้วกุญแจ Just one more key เหลื left. ออันเดียวเท่านั้น Williams. There's only one way to obtain it. I fear the thought, but I have no choice. I must finish what I have begun. God forgive me. พระเจ้าให้อภัยผมด้วยผมจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำอะไรล่ะครับ ขุดหลุมศพวิลเลียม The ground hasn't hardened yet. What is it I am saying? ทำอะไรได้บ้างบอกว่าดินยังไม่แข็งเลย What is it I am saying? ฉันพูดแหลกไปเนี่ยดินยังไม่แข็งดีเลยต้องไปหาที่ขุดเนี่ยที่ขุดเป็นไหนเราจะไปบอกไม่ได้เดี๋ยวมันรู้เราจะขุดหลุมศพเดินลัดแล้วกันปุ๊บแล้วก็เอาไปปุ๊บน่าจะมีกล้วยนี่นะข้าวขอนนี่จะเยอะไม่ต้องกลับไปเอาที่สวนที่บ้านนี่ไปได้ปะไปได้กลับบ้านไป
งม้าก่อนเผื่อมีจอบเสียมเลยให้มาขุดไม่อันสุดท้ายน่าอยู่ที่วิลเลียมเนี่ยยังไงจอบเสียมขุดซิเจอแต่ไม้จดไม้ไม่เจอจอบเสียมอยู่ที่สวนป่ะไปทางลัดห้องสวนห้องคนสวนแล้วคนสวนมันล็อกเนี่ยอ๋อนี่ไงไม่ใช่ The door is locked. เก็บไม่ได้ไปขอกุญแจกับเองเราต้องไปขอกุญแจกับลุงเบสลุงเบสลุงเบสครับเบสนี่แอนิเมชั่นนานเหลือเกินนะครับ Do you need anything, sir? Not really. Wow. I was just passing ไม่ by. ได้ไปขอกุญแจอยู่นั้นเปล่าวะกุญแจ2 ดอกไม่ใช่กุญแจที่ทะเลป่ะที่ป้า I'll leave her alone. ไม่ได้คุยกับป้าไม่ได้กุญแจอยู่ที่ใครต้องไปคุยกับหลวงพ่อดูหลวงพ่อสุดท้ายสงสัยก็ต้องไปคุยกับไอ้นั่นแหละมีจอบไหมหลวงพ่อยืมจอบหน่อย I don't want. ไม่อยากจะรบกวนหลวงพ่อนะฮะต้องไปคุยกับเกตติ๊กเกอร์คุยกันDon't know what we could talk เราจะพูดเรื่องอะไรดีนึกว่าเรามีไฟฉายแล้วเราใช้ในขุดผ้าเป็นโลกเล็กใครมาที่ผับยังจ้างคนมาช่วยขุดไม่มีจอบให้ยืมไหมครับ I have no. รู้จะคุยอะไรก็ทำไปไม่น่าที่นี่วิลเลอร์คลิกจะกลับไปบ้านโอมันน่ะบ้านโอมันมีอะไรมันมีมีจอบอะไรบ้างเนี่ย
บ้านมันบ้านมันบ้านมันก็ไม่มีอะไรเลยก็ต้องไปที่นั่นมาที่นี่แหละแต่หาจอดไม่เจอไม่ซื้อเว็บผมจบอะไรเนี่ยคลิกได้เฉยหลุมศพหลุมศพหลุมศพ It's too dark. I can't see anything in there. หาอะไรไม่ได้ก็มีไฟฉายนะครับขโมยมา Nothing's carved in the cross. มาส่องทำไมวะ Isabella Santi died in 1932.ก็แค่ไบโร่เป็นไร It's too dark. A shovel is lying on the heap. เจอแล้วชาวบ้านเสียมภาษาไทยเรียกอะไรวะจอบเสียมพลั่วเจอพลั่วชาวบ้านเจอพลั่วเอาพลั่วไปขุดศพคุณปู่ขึ้นมานี่คุณลุงก็จำไม่ได้แล้วบอกว่าพระเจ้าให้อภัยผมด้วยด้วยการขุดศพเป็นเรื่องที่มารยาทมากเลย I've got to get rid of the gravedigger first. ต้องจัดการบ่าวนี้ก่อนด้วยการขังมาในนี้ It's holding the metal door open. จัดการกับคน I don't know what we could. เข้าไปที่รับเองก็ทำไมไม่ผลักอ่ะ I've got to. เก็บไม่ทำประตูสิครับพี่เชือกเป็นอะไรเนี่ยพวกมันไม่ได้ที่ขวาปิดประตูไปสิครับพี่
เอาเชือกออกแล้วมันคลิกอะไรไม่ได้คลิกอะไรไม่ได้ Don't know what. ไม่รู้พูดเรื่องอะไรที่เราต้องเดินออกมาก่อนต้องไปบอกหลวงพ่อว่าช่วยตามไอ้นี่มันหน่อยเคปดิกเกอร์ไปหน่อย I don't. จะรบกวนหลวงพ่อทำอะไรได้ The ground hasn't hard. What is it? I've got to get rid. บอกให้จัดการกับเคปดิกเกอร์จัดการกับเคปดิกเกอร์ก่อนคุยก็ไม่ได้ Don't. ถ้าเอาเชือกออกมามันไม่พัดอ่ะพลิกโอ้ยนี่โอ้โหกว่าจะคลิกเจอ Peg is holding the door. อ๋อมีไม้ไปกั้นประตูไว้แล้วก็ต้องดึงมาโจรโอ้ยแล้วก็เอา He won't be getting out easily. ไม้ไปขัดไว้เสร็จโจรแล้วก็ขุดเลยโอ้ยจังเลยแคทซีนนะแคทซีนสมัยก่อน2003เมื่อกี้นี้เกมเนี่ยจบได้อะเจอละเปิดฝาโลงมาปึ๊บ
Forgive me, William. I had to do it. Fifth key, the last one. ตัววิลเลียมนี่บอกให้ยกโทษให้ผมด้วยครับวิลเลียมผมจำเป็นจริงๆจบเด้ William's key, the last one. I'll never forgive myself for what I did to obtain it. จะไม่ให้อภัยตัวเองเลยว่าทำอะไรลงไปนะครับแล้วไปไหนต่อแล้วครับ ครบแล้ว5 อันกลับบ้านกลับบ้านหรือ James's key. Durham Gordon's. ลืมแล้วว่าต้องทำอะไรไม่จำเป็นอะได้คีย์ครบแล้ว5 อันนะฮะโอเคนี่มันกี่โมงแล้ว5 โมง 6 โมงแล้วงั้นวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวมาต่อกันคืนนี้แล้วกันคืนนี้ไม่ได้เนี่ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ได้วันจันทร์โอเค